สวัสดีครับทุเรียนทีวีของคนรักทุเรียนนะครับวันนี้มีรายงานข่าวด่วนมาจากพื้นที่ปลูกทุเรียนดินภูเขาไฟในพื้นที่อำเภอคุนหารจังหวัดศรีสะเกษภาพที่เห็นนะครับเป็นภาพของพายุฤดูร้อนได้พัดถล่มเข้าทำลายสวนทุเรียนเมื่อเวลาประมาณ 15 นาฬิกาที่บ้านซำตาโตงตะวันออกหมู่ที่ 14 ตำบลพรานอำเภอคุนหารจังหวัดศรีสะเกษทำให้ทุเรียนเสียหายประมาณ 5 ไร่หรือประมาณ 1,500 กิโลกรัมเศร้านะครับฟังข่าวนี้ล่าสุดนะครับที่ตำบลเสืองข้าวอำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษก็หนีไม่พ้นชะตากรรมเดียวกันถูกพายุฤดูร้อนพัดกระหน่ำทำให้ทุเรียนหล่นลงมาจำนวนมากทุเรียนทีวีขอแสดงความเสียใจด้วยสู้ๆกันใหม่นะครับนี่นะครับเห็นภาพไหมครับว่าทุเรียนที่กำลังจะเก็บเกี่ยวในฤดูกาลนี้ซึ่งมิถุนายนนี้ก็เก็บได้แล้วแต่เกิดความเสียหายเสียก่อนเศร้าครับ